ฝึกเรอยาวๆฝึกออกเสียงดังๆเพราะว่าเมื่อกี้ได้ฝึกพูดเป็นพยางค์เดียวอยู่นะคะเสียงอัดอันนี้อาจารย์จะมีเทคนิคในการฝึกเรอยาวๆค่ะขอเรียนเชิญพบอาจารย์ชัยต่อค่ะครับเดี๋ยวกันดังคือเราจะมีเอกสารแจ้งเพิ่มเติมคือวิธีคือลงแล้วก็คือราชาอะไรอย่างอันนี้เป็นหลักสูตรของญี่ปุ่นนะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมีการออกเสียงการสอนครั้งนะแล้วก็มีประวัติของสมาคมที่เลขานเขาพูดหัวข้อเสียงที่สองที่สำคัญนะกันมีเวลาก็อ่านกันหน่อยว่าในของญี่ปุ่นนะจะได้รู้ข้อมูลว่าความเป็นไปในแก่โลกเนี่ยเป็นไงบ้างครับผมก็ได้ลองช่วงนี้ผมได้รับหน้าที่ไปบรรยายเรื่องการออกเสียงเลยยาวและออกเสียงแน่นๆผมก็จะเชื่อมต่อกับตอนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่เป็นการออกเสียงโดยรอนนั้นเบื้องต้นแต่ต่อจากนี้เราจะมาเริ่มขั้นตอนที่สองขณะที่ท่านต่อเสียเป็น1 พยางค์ 2 พยางค์ 3 พยางค์ทีนี้เราจะมาฝึกการต่อเสียงต่อเนื่องและหลังเสียงคือเสียงดังการออกเสียงที่ผมกล่าวเมื่อตอนแรกนั้นว่าเสียงที่มันออกมานั้นมาจากรอน้ำทีนี้เราจะมาคิดว่าถึงภาพการออกเสียงเลยยาวทำไมเราต้องฝึกเลยยาวเป็นบทก็คือเราจะได้พูดประโยคยาวๆโดยไม่ติดขัดนะครับในทฤษฎีของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราสามารถเลยยาวได้ถึง7 วิก็ถือว่าใช้ได้ถ้าจะพูดโดยไม่มีสะดุดนะครับ7 วินะครับเช่นถ้าดูในกระจกก็ได้แล้วก็ดูในเข็มนาฬิกาเครื่องใหญ่ๆมันจะกระดิกครบ7 วิก็ถือว่าโอเคแล้วมันจะมาได้ยังไงตอนเราใช้ช่วงสั้นๆเนี่ยเลยยาวบทสิ่งธรรมดาใช่ไหมครับเพราะอะไรช่วงการแค่นี้มันไม่พอหรอกแค่3 วิก็จอดแล้ว2 วิก็เสร็จแล้วทีนี้เราจะทำได้ยังไงก็โดยการใช้กำลังลมใช่ไหมครับมันจะวกกำลังลมอย่างนี้นี่ไงพวกนั้นบอกนั่นแหละเริ่มต้นแล้วว่าการฝึกหายใจด้วยหน้าท้องแบบพวกนั้นจะบอกใช้หน้าท้องหายใจเนี่ยก็ใช้ปอดนั่นแหละครับแต่กับความหมายมันคือขณะที่ท่านหายใจเข้าเนี่ยหน้าท้องท่านจะบวมออกนี่เป็นพื้นฐานการฝึกการออกเสียงจะรอนาเลยนะครับถ้าลองฝึกดูแต่ใจก็ไม่ปั๊บตาตอนจะบวมหมดนะแต่หายใจออกตาตอนจะแฝงอยู่หายใจอย่างเดียวนะแต่มันต้องออกเสียงถ้าทำได้แบบนี้ก็ให้หายใจเข้าไปในภาย1 วินาทีแบบออก3 วิโดยที่ท่านไม่ต้องทำงานฝึกหายใจเป็นอย่างเดียวส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยเป็นคนดีหรือว่าผู้ไร้ลองเสียงจะใช้เรื่อยๆชั่วโมงเวลาใช้ปั๊บเรากับเพื่อนปึ๊บอย่างเงี้ย
ถือว่าไม่ถูกต้องแต่ใช้ในระบบของผู้ไร้ออกเสียงการหายใจเข้าเนี่ยตาท้องจะขยายออกปอดเนี่ยมันจะหายใจก็ไม่เต็มปอดมันจะทำให้กระบังลมที่เคลื่อนตัวนี่ไงก็ดูนะใช่ไหมครับเวลาปอดเนี่ยช้าๆแต่เวลาหายใจเข้าเนี่ยเร็วนี่คือการฝึกพื้นฐานส่วนใหญ่เนี่ยตอนเราจะหายใจส่วนใหญ่ยกโน้อย่างเงี้ยครับอย่างนี้ถือว่าไม่ถูกแต่ถ้าใจถูกต้องหายใจเข้าตาท้องปวดออกหายใจออกตาท้องแฟบลงนี่คือวิธีการเบื้องต้นที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในการละสิ่งยาวๆได้เพราะอะไรเพราะกระบะลมมันทำหน้าที่ปั๊บถ้าไปลองทำได้เลยถ้าได้ใจก็แบบตกแล้วก็เวลาที่หายใจออกเลยถ้าโดนใจเนี่ยก้าวลงไปใจเนี่ยแต่ใจจังหวะที่เราใจออกเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมครับนี่คือการใช้กำลังลมถ้าสมบูรณ์มันจะออกกลิ่นหนาวมาแค่นั้นยังไม่พอถ้าใช้ตัวนี้สำเร็จถ้าสังเกตเลยลมหายใจจะไม่ออกเพราะขณะที่เราขาดลมหายใจเนี่ยกำลังลมจะทำหน้าที่เลยมันจะเปล่งการเก่งไปแยกกับแมวนะครับเข้าใจถูกตัวนี้ด้วยการเกรงกับการกับแมวต่างกันนะครับถ้ากับแมวไม่สำเร็จแล้วการเกรงคือเกรงเหมือนอะไรที่ว่าสมการแพทย์เราเองเนี่ยเก่งไปเฉยๆเนี่ยก็ไม่เก่งอย่างเช่นเรายอมไปมันครูออกเสียงสามารถแต่เราไม่พอกี่ร้อยกี่สิบมันก็ได้เดินดูจังปอดโดยการลมหายใจก็ต้องลมทำหน้าที่นะบทฝืนระยะเสร็จพลังเสียงก้อนบิดอีกเนี่ยประจับตัวกำลังลมนี่นี่คือพลังเสียงจะมาเนี่ยครับนี่คือการใช้พลังใจกันใช้กำลังลมไปเป็นประโยชน์ในการต่อเสียงโดยรอหน้าได้ไหมครับมันจะพันกันไปหมดเพียงเพราะว่าเราเข้าใจแค่นั้นแต่เราเข้าใจไม่ยากแล้วแต่ไม่ต้องมานั่งเกี่ยวกับลมประกาศมันดึงเข้าได้หมดแล้วเข้ามาสู่ระบบการสู้ตั้งดูเลยใช่ไหมเนี่ยดึงนิดเดียวนะครับผลการตอนขยับมันก็เก่งกับลมตอนการลมหายใจเนี่ยกำลังลมมันทำหน้าที่แล้วเพราะอะไรตอนไหนหายใจเข้าเนี่ยตอนการเป็นเต็มปอดตอนเต็มปอดมันจะเป็นกดกำลังลมเป็นเคลื่อนตัวเลยเนี่ยจังหวะนี้เลยครับถ้าท่านทำสำเร็จการฝึกสบายจะพูดจ่ออย่างนั้นก็ได้เพียงแต่ว่าต้องกำหนดในใจดึงกันแล้วก็พูดออกไปพอหมดการลมหายใจตั้งใจพูดแล้วก็ทำใหม่ตัดอย่างเงี้ยกลับไปกลับมาตีกลับตามเดี๋ยวไม่ได้ตามทีหลังแบบตอนนี้คำถามแน่ผมรู้เก็บเขียนไม่ได้เลยเดี๋ยวจะตอบให้ชัดเจนเลยว่าท่านกลุ้มใจอะไรแต่ในช่วงตอบปัญหาในโปรแกรมได้ดีอยู่แล้วช่วงนั้นเดี๋ยวผมจะตอบให้เก็บเขียนได้เลยตามผมได้ผมยินดีตอบว่าพวกเราจะแก้สถานการณ์ได้ยังไงต้องเรียนเป็นครูฝึกถ้าตัวเรายังทำไม่สำเร็จลูกศิษย์ก็ไม่เชื่อมั่นในพวกเราเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเป็นคนอาจารย์การรุ่นจะต้องพูดเรื่องนี้ต่อแล้วเราทำพูดยังไง
แต่ก็รู้จะอธิบายในช่วงต่อไปนะเพราะนั้นการฝึกโดยรอนอาหารการลาเสียงยาวการใช้พลังเสียงผมมีข้อแนะนำอีกเรื่องตอนเช้าทุกคนละครับไม่ต้องผู้ไรคนเสียงใหม่ๆเดินแกะเลยเดินเลยต้องเอาเสียงใช้พลังเลยเนี่ยตัวนี้ได้ผลกระบังลมปอดเช้ากันนะครูญี่ปุ่นบอกคุณทำอะไรพวกเราแปลงฟันดื่มกาแฟตอบกันอย่างตามประการกันอย่าใช้ก็รู้เขามาอะไรฟังอาจารย์บอกถามเองคุณผิดหมดเลยจากมาท่านบอกว่าใครออกเสียงแกงกะหรี่กาในญี่ปุ่นจะชอบได้ยินกะหรี่กาเยอะมันจะมาลองแข่งต่อเสียงกาแต่ก็บอกเต้ดึงแขนนี่คือการสร้างพลังเสียงจังเช่นอาจารย์จะทดสอบเดินไป50 เมตร70 เมตร80 เมตร100 เมตรในส่วนแต่เราตะโกนไม่ได้ยินเราจะตะโกนแค่ไหนแต่เราไม่ฝึกพลังเสียงการใช้พลังเสียงได้100 เมตรสบายตะโกนจะเจ็บอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นคือพลังที่มันเกิดจากกระบังลมขับเคลื่อนออกมามันการฝึกได้รอนานมันสมบูรณ์แบบได้ทุกอย่างได้การรับรู้กลิ่นเรื่องที่ผมทำให้ดูเวลาสูดอากาศเดินประมาณได้นี่คือการฝึกหลายคนฟังแล้วไม่ได้ฝึกการสูดอากาศการรับรู้กลิ่นจึงไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราฝึกการสูดอากาศให้ได้ทุกอย่างได้หมดมันจะมาพัดกันหมดเลยแล้วท่านดูดิไม่กระทั่งสูดลึกปากก็มาจากกระบังลมนะครับเนี่ยใช่ไหมครับฝึกที่ราคามันจะใกล้เคียงกับปกติเลยหรอถ้าเราเวลาเราพูดเนี่ยประการมันจะไหลเลยเรื่องนิดเดียวเราก็วางเราไปในที่นี้ที่เราต้องหยุดเนี่ยตอนเราหยุดหายใจแต่ว่าการหายใจเนี่ยก็เหมือนกับคนปกติแต่เราไม่หยุดเลยไม่ได้แล้วครับคนปกติก็ยังทำไม่ได้เพราะเราต้องหายใจเพราะจังหวะการหายใจเนี่ยก็ให้พูด1 ครั้งตอนนี้จะทำอย่างทุกระบบนะตอนการเราไม่ใช้เนี่ยตอนบนเราไม่ใช้แต่กระพรพอไม่ใช้ก็ไม่อีกแล้วก็ออกเสียงดีก็ใกล้เคียงคนปกติแต่ตัวผมเนี่ยบางทีก็ปลาตัวนี้ก็พูดเร็วพอพูดเร็วปั๊บประกาศไม่ทันตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะนั้นถ้าจะฝึกพยายามฝึกการออกพูดช้าๆไปก่อนนะฝึกพูดช้าๆไปก่อนอย่าเร็วถ้าเร็วมาไหลปัญหาก็จะตามมาคือการใช้กระแทกที่สวมผมก็จะเห็นหลายคนเวลาพูดในเคยร้องเลยเดี๋ยวเบลอากาศมันไม่ลงเพราะประเด็นในจมูกนะเวลาพูดเนี่ยเปิดอะไรนะเปิดในตรงระยะนะก็อย่างเงี้ยจะเห็นถือว่าผิดนะแต่พูดตัวไม่เป็นธรรมชาติอย่าไปใจจังหวะการตั้งการลงซึ่งไม่ถูกเสียงกระลิ่งการพูดต้องพยายามเรียนคนปกติเราทำให้ได้ต้องทำตามตำราครับไม่ผิดหวังหรอก1ฝึกหายใจ2ฝึกการใช้กำลังลมได้เกิดประโยชน์ได้ถูกจังหวะ
ก็ทำได้หมดใกล้เคียงคนปกติเพราะนั้นถ้าจะเห็นว่าหลายคนที่ประสบความสำเร็จในที่นี้ได้ก็ได้พิสูจน์ได้เห็นกันแล้วถ้าปืนเขาดีนะเขาก็จะประสบความสำเร็จในการฝึกรวดเร็วแต่ปืนไม่ดีการฝึกออกเสียงมันจะเหมือนทรมานใช่ไหมครับทีนี้แต่ปืนแน่นประกันแต่แรกการพูดในใจลื่นจะเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นครูที่ญี่ปุ่นจะเน้นมาเรื่องการพูดแบบธรรมชาติเหมือนธรรมชาติอย่าเกรงเดินเกรงเองตั้งแต่แรกเลยเด็ดขาดนะครับเพราะนั้นผมก็หวังว่าพวกท่านทุกคนก็คงจะแต่แนวทางนี้เป็นสอนสมาชิกโดยพยายามปรับปรุงตัวเองนะครับอย่าฝืนมีประโยชน์ครับเหนื่อยด้วยเครียดด้วยปล่อยมันธรรมชาติมันออกมาเองเป็นเรื่องใจจะหมายถูกมันไม่ได้ไปอ่อนตัวดีตัดเด็กเกรงมาหรอกนะครับแต่จะได้พัดดูนะแต่เลยยาวว่าผมไม่เกรงเนี่ยนะแต่ใช่ไหมเดี๋ยวไม่จำเป็นจะต้องไปปัดหนักๆไปต่อแล้วครับประกาศอยู่ในมาในรอนานในมาสายเพียงแต่ว่าท่านจะเปิดเรามาได้ไงท่านจะดันเรามาได้ไงแก้เนี่ยคือโจทย์ของท่านนะการเปิดเรานานเข้าสู่แต่ที่ผมทำไม่รู้เดินเล่นตัดเวลานิดเดียวก็ต้องเป็นเกินแล้วกระดาษที่มันพูดเองรอเดือนกระดาษขาดลงไปแล้วตอนนั้นก็ค่อยๆดันออกมามันไหลหมดสม่ำเสมอแค่นี้แต่ก็ประสบความสำเร็จแล้วไม่ได้ต้องไปทำอะไรมากมายทุกอย่างมันจะรวมตัวในเมื่อตั้งฝึกการหายใจอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องไม่ได้ไปในทิศทางไหนเลยตอนนี้ก็คงได้เวลาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าเวลามันก็ต้องจะมีเวลาดูเวลาผิดจะมีเวลาอีกหน่อยนะครับเพราะว่าผมมองในนาฬิกาผิดครับก็พยายามจะอธิบายให้พวกเราเข้าใจนะครับทีนี้เรากับประโยคว่าหมดเวลาเดี๋ยวคนไปว่ากันรอบบ่ายแล้วเดี๋ยวประโยคจะต่อกันผมอีกก็คงจุดเด็กแค่นี้ก่อนเป็นเรื่องกันเลยอย่างแต่ใจเสียงนะหมดเวลาเราน้อยก็เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ